สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการต้มยำทำครัวบายเชฟทีอีกครั้งนะครับวันนี้ผมเสนอสูตรไก่ทอดเด็ดๆให้คุณปรุงง่ายๆทำง่ายๆที่บ้านรับรองอร่อยจะติดใจครับเริ่มต้นจากล้างไก่ให้สะอาดนะครับมาปรุงเครื่องปรุงดังนี้นะครับน้ำตาลทราย3/4 ช้อนโต๊ะครับเครื่องปรุงหรือผงปรุงรส1 ช้อนชาครับพริกไทย1 ช้อนชาครับเกลือป่น3/4 ช้อนชาครับซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะครับสูตรนี้นะครับคุณผู้ชมเราหมักกันง่ายๆนะครับแค่5 นาทีนะครับเราจะใส่เครื่องปรุงกันเยอะนิดนึงแต่รับรองครับเพราะว่าเครื่องปรุงที่เราหมักทั้งหมดนั้นจะไม่ได้ซึมเข้าไก่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางส่วนที่หลงเหลือติดภาชนะออกไปตอนที่เรานำไก่ออกไปทอดทั้งหมดนะครับซีอิ๊วดำ1 ช้อนชาครับหลังจากใส่ซีอิ๊วดำเสร็จคุณผู้ชมคนเลยนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับคลุกไปให้เลยหลังจากคลุกให้เข้ากันดีแล้วประมาณ1 นาทีนะครับคุณมาเติมซอสหอยนางรมนะครับหรือน้ำมันหอยนะครับ1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับคลุกเคล้าอีก1 นาทีครับหลังจากนั้นทิ้งไว้เพียง5 นาทีครับคุณขณะที่รอไก่5 นาทีคุณตั้งกระทะเลยครับตอนนี้ตั้งกระทะให้น้ำมันเริ่มเดือดนะครับให้น้ำมันเริ่มร้อนนะครับหลังจากนั้นใส่ไก่ลงไปทอดเลยครับปิดฝานะครับใส่ไก่ทอดปิดฝาไฟปานกลางครับเมื่อเห็นไก่เหลืองนะครับเปิดฝาต้องคนนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวไก่ระเบิดนะครับตัวนี้สูตรนี้นะครับไก่จะไม่ระเบิดนะครับต้องกำชับคุณผู้ชมว่าตอนที่ล้างไก่เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมผึ่งไก่ให้เสด็จน้ำนะครับแล้วเมื่อลงปรุงเครื่องนั้นเครื่องปรุงจะเข้าเนื้อไก่อย่างรวดเร็วเลยครับตัวนี้เมื่อเห็นเหลืองนะครับต้องหมั่นคนครับคนและกลับไก่ไปมานะครับทิ้งไว้เพียงชั่วครู่ก็ต้องมาเปิดคนนะครับแล้วก็กลับไปมานะครับประมาณ10 นาทีเท่านั้นเองครับก็จะเริ่มเหลืองน่าทานแล้วครับจะเริ่มเหลืองน่าทานขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่จริงๆแล้วตรงนี้สุกแล้วนะคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับจริงๆจะสุกแล้วแต่เราสามารถทอดให้เกรียมอีกนิดกรอบอีกนิดได้นะครับนี่ครับหลังจากนั้นเสด็จน้ำมันนะครับเขย่ากระชอนเสด็จน้ำมันซะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่เองเสด็จน้ำมันเรียบร้อยก็แค่นี้เองครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับรับรองนะครับเข้มข้นนะครับจะออกหวานเค็มนิดๆกลมกล่อมนะครับตัวนี้แต่จะไม่หวานนำนะครับตัวนี้จะกลมกล่อมครบรสนะครับทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับใครที่สนใจอยากดูคลิปต่อไปนะครับรายการของเรามีหลากหลายรายการติดตามช่อง SDTV ออนไลน์และ SFDTV ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ